אנחנו ניכנס לרפיח כי אין לנו ברירה אחרת. אנחנו נשמיד את גדודי החמאס שם, אנחנו נשלים את כל יעדי המלחמה, כולל השבת כל חטופינו. นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูประกาศเดินหน้าบุกภาคพื้นดินเมืองราฟาภาคใต้ของฉนวนกาซาไม่ว่าจะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันกับกลุ่มฮามาสหรือไม่ก็ตามอีกทั้งไม่สนคำเตือนจากสหรัฐและความกังวลของนานาชาติเกี่ยวกับชะตากรรมของผู้พลัดถิ่นชาวปาเลสไตน์ในเมืองราฟากว่าล้านคนเนทันยาฮูกล่าวยืนยันหนักแน่นเมื่อวันอังคารว่าจะบุกภาคพื้นดินในเมืองราฟาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการมีชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จเหนือกลุ่มฮามาสแม้จะมีความกังวลอย่างหนักจากสหรัฐพันธมิตรที่สำคัญและเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมีกำหนดเดินทางถึงอิสราเอลเพื่อเร่งแก้วิกฤตตะวันออกกลางและเนทันยาฮูไม่สนว่าจะมีความกังวลของนานาชาติเกี่ยวกับชะตากรรมของผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ในเมืองราฟากว่าล้านคนถ้อยแถลงของเนทันยาฮูมีขึ้นท่ามกลางความพยายามที่จะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันกลุ่มฮามาสที่กำลังเจรจากันอยู่ในกรุงไคโรประเทศอียิปต์กับคณะผู้แทนเจรจาไกล่เกลี่ยของสหรัฐอียิปต์และกาตาร์การแสดงความคิดเห็นของเขามีขึ้นหลังคำเตือนครั้งใหม่จากสหรัฐไม่ให้บุกราฟาจนกว่าพลเรือนจะได้รับการปกป้องอย่างเหมาะสมในการพูดคุยทางโทรศัพท์กับเนทันยาฮูเมื่อวันอาทิตย์ประธานาธิบดีโจไบเดนย้ำจุดยืนที่ชัดเจนของเขาเกี่ยวกับเมืองราฟาซึ่งไบเดนระบุก่อนหน้านี้แล้วว่าการบุกเมืองราฟาเป็นเส้นแดงเนทันยาฮูนั้นซึ่งให้คำมั่นจะกำจัดฮามาสให้สิ้นซากจะต้องได้รับชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและการหยุดสงครามก่อนบรรลุเป้าหมายทั้งหมดเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนทันยาฮูกล่าวกับครอบครัวของตัวประกันบางคนที่ยังถูกควบคุมอยู่ในกาซาระหว่างการประชุมร่วมกันว่าอิสราเอลจะบุกเมืองราฟาและจะทำลายฐานที่มั่นของฮามาสที่นั่นไม่ว่าจะมีหรือไม่มีข้อตกลงหยุดยิงส่วนกลุ่มฮามาสแถลงว่ากำลังพิจารณาแผนการหยุดยิงเป็นเวลา40วันกับการแลกเปลี่ยนตัวประกันกับนักโทษปาเลสไตน์จำนวนมากและว่าฮามาสจะให้คำตอบเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ขณะที่นายอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติหรือ UN เรียกร้องอีกครั้งให้อิสราเอลล้มเลิกแผนการดังกล่าวโดยเตือนว่าปฏิบัติการดังกล่าวจะก่อให้เกิดหายนะต่อประชาชนในฉนวนกาซาและคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC มีมติชัดเจนแล้วว่าคัดค้านปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดินที่เมืองราฟา UN จึงขอให้ผู้มีอำนาจเหนืออิสราเอลใช้อิทธิพลทั้งหมดที่มีอยู่ยับยั้งแผนการนี้ด้วยขณะที่เว็บไซต์ Axios ข่าวออนไลน์ของสหรัฐรายงานโดยอ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่อิสราเอลที่ไม่เปิดเผยชื่อ2 รายว่าเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลได้มีการร้องขอประธานาธิบดีโจไบเดนระหว่างที่โทรศัพท์พูดคุยกันเมื่อวันอาทิตย์ให้ใช้อิทธิพลของสหรัฐแทรกแซงและป้องกันไม่ให้ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ออกหมายจับทั้งต่อตนเองและต่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลฐานก่ออาชญากรรมสงครามในฉนวนกาซาอย่างไรก็ดีโฆษกสภาด้านความมั่นคงของสหรัฐปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการคุยกันของบุคคลทั้งสองแต่ชี้ให้เห็นจุดยืนของสหรัฐที่ระบุว่าเขตอำนาจศาลของ ICC ไม่สามารถครอบคลุมไปถึงสถานการณ์ในปาเลสไตน์ได้และสหรัฐก็ไม่ได้สนับสนุนการสอบสวนแต่อย่างใดนอกจากนี้ในช่วงก่อนหน้านางลินดา โทมัส กรีนฟิลด์ผู้แทนถาวรสหรัฐประจำสหประชาชาติก็ได้เคยกล่าวไว้ว่าสหรัฐจะไม่แทรกแซงการดำเนินงานของ ICC และไม่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจใดๆด้วยขณะเดียวกันเนทันยาฮูก็ได้ออกแถลงการถึงเรื่องนี้ว่า80 ปีหลังจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์องค์กรระหว่างประเทศที่ได้รับการจัดตั้งขึ้นเพื่อป้องกันการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อีกครั้งกำลังพิจารณาที่จะปฏิเสธสิทธิของรัฐยิวในการป้องกันตนเองจากผู้ที่เข้ามาก่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่อเราซึ่งช่างเป็นเรื่องไร้สาระช่างเป็นการบิดเบือนความยุติธรรมและประวัติศาสตร์หากศาลออกหมายจับในข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามมันจะเป็นเรื่องอื้อฉาวในระดับประวัติศาสตร์การเคลื่อนไหวนี้จะถือเป็นรอยด่างที่ลบไม่ออกต่อมวลมนุษยชาติและเป็นอาชญากรรมจากความเกลียดชังต่อต้านชาวยิวอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนทันยาฮูกล่าวต่อว่า ICC พยายามที่จะทำให้ผู้นำการเมืองและการทหารของอิสราเอลเป็นอัมพาตแต่จะไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งในกรุงเฮกหรือที่อื่นๆที่จะส่งผลเสียต่อความมุ่งมั่นของเราในการบรรลุเป้าหมายทั้งหมดของสงครามไม่ว่าจะเป็นการนำตัวประกันกลับบ้าน
การถอดกลุ่มฮามาสออกจากอำนาจและรับรองว่าไม่มีภัยคุกคามเหลืออยู่ในฉนวนกาซารวมถึงการรักษาเสถียรภาพชายแดนทางตอนเหนือของอิสราเอลทั้งนี้เนทันยาฮูทิ้งท้ายในคำแถลงด้วยการเรียกร้องให้ผู้นำโลกออกมาต่อต้านแผนการออกหมายจับและเตือนว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวไม่เพียงแต่จะส่งผลเสียต่อสิทธิในการป้องกันตนเองของอิสราเอลเท่านั้นแต่ยังจะส่งผลเสียต่อประชาธิปไตยทั้งหมดบนโลกด้วยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ